สวัสดีครับกับช่อง YouTube เบี้ยวนะครับแล้วแต่จะคิดออกแล้วแต่คลิปจะออกกับคลิปนี้ครับรีวิวหนังออนไลน์เรื่อง The Long Shot ชื่อไทยคือนายตัวแน่จีบตัวว่าแล้วคุณจำชื่อไทยไม่ได้คือชื่อไทยเรื่องนี้ถูกตั้งมาแบบว่ายาวมากครับซึ่งแปลกปกติแล้วชื่อไทยจะแบบจำง่ายเนาะนี่ชื่อไทยจำยากอ่ะเอาสักหน่อยมาเดี๋ยวจะหาว่ามั่วกันไม่ได้เพราะช่องนี้มั่วอยู่แล้วครับนายโคตรแม่ขอจีบตัวแม่หน่อยมันก็คล้องจองแล้วนะจำไม่ได้ขออีกทีอะไรนะต้องมีโพยนายโคตรแน่ขอจีบตัวแม่หน่อยชื่อไทยนายโคตรแน่ขอจีบตัวแม่หน่อยชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า long shot long shot ในความหมายของภาษาไทยก็คือสิ่งที่เป็นไปแทบไม่ได้นะเรียกอะไรอ่ะเป็นไปได้ยากแทบเป็นไปไม่ได้เหมือนตีโฮมรันอะไรเงี้ยจริงๆน่าชื่อโฮมรันมากกว่าเขาใช้ชื่อ long shot ก็เรื่องของเขาครับชื่อไทยก็นายโคตรแน่อะไรนะ นายโคตรแน่ขอจีบตัวแม่หน่อยขอจีบนะไม่ใช่ขอถีบก็หนังเรื่องนี้เข้าออนไลน์แล้วก็หมายถึงว่าคุณ Google นะครับอย่างที่ลุงบอกคุณก็จะสามารถหาดูหนังเรื่องนี้ได้ครับจะดูภาคไทยก็มีซับไทยก็มีนะครับเข้าไทยไปเมื่อไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าเข้าชนกับก็อดซิลล่าก็อาจจะมีหลายๆคนเลือกดูก็อดซิลล่าในช่วงนั้นนะครับแล้วก็มาหาดูย้อนหลังหรือว่าบางคนที่เข้าNetflix หรือว่าเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วกูงงว่าจะดูหนังเรื่องอะไรดีไม่รู้ว่าอยู่ในอารมณ์ไหนคืองี้ครับหนังเรื่องนี้นะครับเหมาะกับคนที่1เหนื่อยมา2อกหัก3ซึมเศร้า4ก็คือหาหนังดูแต่ไม่รู้จะดูเรื่องอะไรดีนะครับก็แนะนำโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้นะครับ Long Shot นายโคตรแน่ขอจีบตัวแม่หน่อยจำได้แล้วนะครับหนังก็ผมก็จะไม่เล่าเรื่องย่ออะไรมากเพราะว่าคลิปอื่นเขาก็รีวิวแบบที่เขารีวิวกันไปแล้วเนาะผมก็จะมาว่าหนังเรื่องนี้ทำไมผมถึงเอามารีวิวเพราะว่าผมเห็นในแง่มุมที่มันแบบน่ารักดีอ่ะมันบทก็เรื่องของบทถ่ายทำก็เรื่องของถ่ายทำไม่น่าสนใจเท่ากับตัวละครเท่ากับความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกมันเท่านี้เองจริงแล้วมันน่ารักตรงที่นางเอกเนี่ยคือรู้จักกับพระเอกตั้งแต่เด็กพอรู้จักกันแล้วพระเอกก็เหมือนกับแอบปลื้มนางเอกอะไรเงี้ยนางเอกก็เหมือนกับรู้สึกดีกับพระเอกด้วยในวัยเด็กนะแล้วพอโตขึ้นมาปุ๊บโอ้โหนางเอกแม่งไปตามเส้นทางที่เขาแบบเหมือนเด็กเรียนคนหนึ่งที่วางไว้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอย่างนี้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วสุดท้ายเขาได้เป็นจริงๆในหนังนะชาลีเทรอนได้เป็นถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาตำแหน่งใหญ่มากแล้วก็เตรียมวางแผนที่จะเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งดูแบบสูงส่งมากครับส่วนพระเอกครับพระเอกอย่างนี้ครับวัยเด็กมาเป็นยังไงโตขึ้นมาพระเอกก็ประมาณนี้พระเอกโตขึ้นมาเป็นนักเขียนที่มีงานทำแล้วก็ตกงานเพราะอุดมการณ์ครับเป็นคาแรคเตอร์ที่วางไว้ให้เป็นคนมีอุดมการณ์ก็คืออะไรที่ขัดกับความคิดที่เขาคิดว่าไม่ถูกต้องเขาก็ไม่ทำเลยแบบในหนังก็แบบไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยพลังแห่งความรักครับนี่แหละครับมันดีตรงนี้ครับผมก็จะในเรื่องนี้นะเพราะว่าผมว่าความรักมันขับเคลื่อนทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นความรักแบบเพื่อนความรักแบบแฟนความรักแบบสามีภรรยาระหว่างครอบครัวนะครับมันดีหมดครับมันสร้างพลังบวกเพราะฉะนั้นเราส่งความรักให้กันดีกว่านะครับหนังเรื่องนี้เหมือนกันครับหนังเรื่องนี้ไอ้พระเอกนางเอกมันก็จะค่อยๆรู้สึกดีต่อกันนะครับด้วยความที่มันเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยนางเอกพอได้จังหวะว่าพระเอกมันกำลังหาอะไรทำอยู่แล้วมีความสามารถในการเขียนนะครับเป็นนักเขียนก็เขียนได้เนาะแล้วช่วงนั้นเหมือนกับว่านางเอกเขาหาคนที่เป็นคนเขียนคำปราศัยก่อนที่จะออกไปแถลงข่าวครับอย่างเช่นเหมือนที่นายกประเทศบราซิลไม่ค่อยมีครับเขาอาจจะไม่จ้างคนเขียน
คำปราศัยไว้นะครับเพราะฉะนั้นคำที่ออกมาแต่ละคำจากนายกประเทศบราซิลถึงดุเด็ดเผ็ดมันเล้าใจตลกปกฮาเป็นประเทศที่โคตรตลกโคตรโพโคตรแม่ตลกนะครับคือทำเอาประเทศที่มีประชากรที่เป็นคนที่ชอบเสพความตลกเริ่มเสพความจริงจังครับเพราะว่าทุกวันนี้การเมืองเป็นเรื่องตลกครับทุกอย่างเป็นเรื่องตลกหมดออกมาอะไรที่ออกมาเกี่ยวกับการเมืองไทยตลกหมดนะครับเรื่องนี้ก็มีการเมืองอเมริกันอยู่ในเรื่องเป็นแบบเป็นแบ็กกราวด์ของเรื่องอ่ะแต่ประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่พระเอกนางเอกมากกว่านะครับพระเอกก็คือเซธ โรเกนนะครับก็คือดาราหนังตลกส่วนนางเอกก็คือชาร์ลี เทรอนนะครับจะเป็นนักแสดงยอดฝีมือเลยล่ะก็คือแสดงเก่งมากเรื่องนี้เหมือนกับมารับบทเพื่อพักผ่อนนะครับสบายๆชิวๆอะไรเงี้ยแต่เล่นดีมีเสน่ห์มากเหมาะเป็นหนังที่เหมาะสำหรับแมนๆอย่างพวกเรานะครับคือไปดูชาร์ลี เทรอนเสร็จแล้วหนังจบมึงไม่จบด้วยอ่ะกูใช้คำนี้หนังจบกูไม่จบด้วยอ่ะชาร์ลี เทรอนมันแบบคือเหมือนหมามองเครื่องบินน่ะแล้วพระเอกมันในหนังนะในชีวิตจริงก็คงมีแหละนะครับผมมันเหมือนกับ Notting Hill เวอร์ชันตลกอ่ะถ้าคนทัน Notting Hill นะเหมือนกับคนธรรมดาที่ไปมีโอกาสได้รู้จักได้ไปเขาเรียกว่าได้ไปลองอยู่ใกล้ชิดลองคบหากับคนที่เขาแบบสูงมากรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกากับนักเขียนไส้แห้งแต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็เลยมาอยู่กันตรงนี้แล้วก็เกิดความรักเพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ครับถ้าไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรดูไม่รู้จะดูเรื่องไหนแนะนำ The Long Shot ครับเป็นอีกเรื่องที่แอดแนะนำครับรีวิวหนังออนไลน์นะครับถ้ารีวิวหนังโรงก็ต้องมีงบครับแต่ไม่มีงบก็เสิร์ชแล้วก็ดูเรื่องไหนน่าสนใจครับนี่นะครับช่อง YouTube เบี้ยวจากปัญหาเรื่องว่าคุณดูหนังเรื่องอะไรหรือว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับคุณไหมช่วงอารมณ์ไหนที่คุณควรดูไม่ดูช่องนี้จะช่วยคุณได้ครับและกับ The Long Shot นายตัวแน่นายโคตรแน่ขอจีบตัวแม่หน่อยเฮ้พูดถูกเหมาะครับก็ไปดูนะครับสรุปให้ทีครับเหมาะกับคนที่ไม่รู้จะหาอะไรดูดีหนังเยอะเหลือเกินคนที่อกหักอยู่ซึมเศร้าอยู่นะครับคนที่เหนื่อยจากการทำงานไม่อยากดูหนังเครียดไม่อยากเปิดทีวีดูอะไรที่มันเครียดนะครับก็เรื่องนี้ครับมันไม่ใช่ตลกแบบไม่ใช่ตลกแบบตลกไทยนะมันเป็นตลกฝรั่งแต่คุณจะอมยิ้มไปกับความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกซึ่งมันดีอ่ะมันค่อยๆแบบจาก0ไป100อ่ะแล้วสุดท้ายมันจะมีคำถามคุณว่าระหว่างอุดมการณ์กับความรักคุณจะเลือกอะไรพลังทางไหนจะชนะระหว่างอุดมการณ์กับความรักซึ่งคำตอบมันง่ายอยู่แล้วแหละผมก็เคยเลือกมาแล้วดีไหมยังไม่ได้คำตอบก็ดูต่อไปครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทุก Subscribe นะครับที่กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าแล้วแต่คลิปจะออกเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ไม่ออก ครับผมส่วนมากจะเป็นแฟนบอลที่คอมเมนต์มาแฟนหนังก็จริงแฟนบอลที่ชอบหนังก็น่าจะมีส่วนหนึ่งเลยนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับถ้าดูแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันหรือถ้ายังไม่ได้ดูแล้วดูคลิปผมแล้วไปดูก็กลับมาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับผม